ทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของ KJ นะคะวันนี้ KJ จะมาชวนเพื่อนๆนะคะถักกระเป๋าใบนี้นะคะคือน่ารักมากๆเลยนะคะนี่ใบก็กำลังพอดีนะคะไม่ได้เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะคะขนาดของตัวกระเป๋านะคะก็จะอยู่ที่ประมาณความสูงนะคะของตัวกระเป๋าจะอยู่ที่ประมาณ34เซนติเมตรนะคะส่วนความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ36เซนติเมตรนะคะส่วนสายขนาดความยาวของสายนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ28เซนติเมตรนะคะนี่เดี๋ยวเคจะให้ดูด้านในก็คือน่ารักมากๆเลยนี่นะคะเขาก็จะเป็นแบบนี้ถ้าใครสะดวกก็จะติดเป็นกระดุมแม่เหล็กตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเลยนะคะก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะส่วนตัวโบตัวนี้นะคะเคเจจะทำคลิปสอนแยกนะคะจะไม่มีสอนในวิดีโอนี้นะคะยังไงก็ฝากเพื่อนๆรอติดตามกันด้วยนะคะนี่ยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการถักกันเลยนะคะค่ะสำหรับอุปกรณ์ในวิดีโอนี้นะคะ KJ ใช้เป็นเชือกฟอกขนาดเส้น2มิลนะคะจะใช้อยู่ที่ทั้งหมด350กรัมถึง400กรัมแต่เพื่อนๆก็สามารถใช้ไหมได้ทุกชนิดเลยนะคะแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะเพราะว่า KJ มีการสอนถักนะคะไซส์ที่แตกต่างกันนะคะเพื่อนๆก็สามารถถักตามได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ขนาดเส้นของไหมนะคะแบบเดียวกับของ KJส่วนเข็มนะคะ KJ จะใช้เป็นขนาดเบอร์5/0นะคะหรือว่าขนาด3มิลส่วนตัวเข็มตัวนี้นะคะก็แนะนำให้เพื่อนๆเลือกให้เหมาะสมกับไหมที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีเป็นอุปกรณ์ทั่วไปนะคะก็จะมีกรรไกรเข็มเก็บปลายไหมแล้วก็สติชมาร์กเกอร์นะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะโอเคค่ะเริ่มต้นนะคะเราก็จะพันสลิปน็อต แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่นะคะ ขึ้นไปทั้งหมด10โซ่ค่ะ สำหรับคนที่อยากได้ตัวฐานนะคะใหญ่กว่าของ KJ นะคะก็ให้บวกเพิ่มไปครั้งละ4โซ่นะคะหลังจากก็คือตัวแพทเทิร์นตัวนี้นะคะจะเป็น4บวก2 4บวก2หมายถึงว่าแพทเทิร์นนะคะจะเป็นชุดละ4ก็ให้เพื่อนๆนะคะถักครั้งละ4โซ่นะคะไปสมมุติว่าเนี่ยนะคะของ KJ จะถัก2ชุดก็คือ8โซ่หลังจากนั้นจะบวกเพิ่มอีก2โซ่นะคะก็จะเป็น10โซ่อันนี้ก็คือเป็นวิธีการขยายนะคะตัวฐานให้กว้างขึ้นนะคะถ้าอยากให้ลดลงก็ให้ลดครั้งละ4นะคะประมาณนี้ต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆถักโซ่1ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะของ KJ จะถักทั้งหมด10 x นะคะนี่นะคะหลังจากที่ถักครบแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะในแถวที่2แล้วก็แถวอื่นๆนะคะเราก็จะถักเหมือนกันก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะนี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็ในแถวอื่นๆนะคะเราก็จะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะว่า KJ จะถักทั้งหมดกี่แถวนะคะค่ะนี่ KJ ก็ถักจนได้ขนาดฐานที่ KJ ต้องการแล้วนะคะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด43แถวนะคะขนาดของฐานจะอยู่ที่23เซนติเมตรครึ่งนะคะในฝั่งนี้ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ5เซนติเมตรครึ่งเพื่อนๆก็จะมีคำถามขึ้นมาว่าถ้าอยากได้ฐานที่มันกว้างหรือว่ายาวนะคะกว่าของ KJ นะคะจะต้องถัก
ทั้งหมดกี่แถวในจำนวนแถวของฐานตรงนี้จะอยู่ที่4บวก3 4บวก3ก็คือเราจะถักชุดละ4เหมือนตัวอย่างของ KJ จะถักทั้งหมด10ชุดก็คือ40แถวหลังจากนั้น KJ จะบวกเพิ่มอีก3แถวก็คือถักเพิ่มอีก3แถวก็จะได้รวมทั้งหมด43แถวถ้าเพื่อนๆอยากได้ขนาดกว้างหรือว่ายาวกว่าของ KJ นะคะก็ให้ถักเพิ่มขึ้นไปชุดละ4แถวอันนี้หวังว่าจะเข้าใจกันก็คือเราจะแยกนะคะในส่วนของตอนแรกตัวโซ่ตรงนี้จะเป็น4บวก2นะคะก็คือถักชุดละ4ครั้งละ4หลังจากนั้นให้บวกเพิ่มอีก2โซ่ส่วนในตัวฐานจำนวนแถวก็คือจะเป็น4บวก3ก็คือถักครั้งละ4แถวครั้งละ4แถวนะคะหลังจากนั้นหลังจากที่ได้ความกว้างหรือความยาวที่ต้องการก็ให้บวกเพิ่มอีก3แถวนะคะอันนี้ก็จะเป็นการสร้างขนาดฐานที่เพื่อนๆต้องการนะคะเดี๋ยวยังไงแล้วเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถัก X นะคะวนรอบชิ้นงานเลยแต่จะมีวิธีการที่ง่ายเพื่อให้เพื่อนๆนะคะได้ตามกันง่ายๆนะคะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะถักขนาดไซส์ที่แตกต่างกันเพราะว่าใช้ไหมที่แตกต่างกันนะคะบางคนใช้ไหมไซส์เล็กบางคนใช้ไหมไซส์ใหญ่ขนาดฐานก็จะไม่เท่ากันจำนวนแถวก็จะไม่เท่ากันนะคะก็ให้เพื่อนๆยึดง่ายๆเลยนะคะก็คือให้ใช้ตัว Stitch Marker นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะมาร์กนี่นะคะอันนี้ก็คือหลักที่1นะคะแล้วให้เพื่อนๆมาร์กหลักที่2ตรงนี้ไว้นะคะใช้ Stitch Marker มาร์กหลักที่2ไว้ใครจะไม่มาร์กก็ได้นะคะถ้าใครที่เหมือนกับว่าถักแบบเก่งแล้วนะคะก็ไม่จำเป็นต้องมาร์กก็ได้นะคะแต่เนี้ยเคจะทำตัวอย่างให้ดูสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เพื่อนๆมือใหม่สามารถตามได้ง่ายๆนะคะถ้าใช้วิธีนี้นะคะเราจะมาร์กทั้งหมด3มุมนะคะก็ในฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้ก็เหมือนกันเราก็จะหาหลักแรกนะคะว่าหลักแรกอยู่ตรงไหนอันนี้ก็คือจะเป็นหลักแรกนี่ตรงนี้หลักแรกแล้วตรงนี้จะเป็นหลักที่2ให้เพื่อนๆมาร์กหลักที่2ไว้ค่ะพอมาฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือหลักแรกอันนี้จะเป็นหลักที่2ให้เพื่อนๆนะคะใช้ Stitch Marker มาร์กหลักที่2ไว้เหมือนเดิมเลยค่ะส่วนฝั่งนี้เราจะไม่มาร์กนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มถักกันเลยนะคะนี่ก็จะประมาณนี้นะคะถามว่าทำไมต้องมาร์กนะคะเพราะว่าเราจะเพิ่มจำนวนหลักในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะโอเคค่ะเริ่มต้นนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่แนะนำให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักสุดท้ายตรงนี้ไว้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถักโซ่1หลังจากนั้นเพื่อนๆจะสังเกตว่าจะมีหลักตรงนี้อันนี้ก็คือจะเป็นหลักที่2อันนี้เราจะนับเป็นหลักแรกหลักที่2ตรงนี้นะคะให้เราถัก 3x ลงไปในหลักเดียวกันค่ะในหลักที่2ตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆมือใหม่ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์ก x แรกไว้นะคะจากนั้นก็ถักให้ครบ 3x นะคะนี่ในหลักตรงนี้นะคะเราก็จะมีทั้งหมด 3x นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักแบบนี้เลยค่ะ
นี่นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะไปจนถึงหลักที่มี stitch marker อยู่นะคะนี่นะคะอันนี้ KJ ก็ถักนะคะมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะเอา stitch marker ออกแล้วก็ถัก 3x นะคะลงไปแล้วก็ถัก 3x นะคะลงไปในหลักเดียวกันนะคะนี่แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะในฝั่งนี้เพื่อนๆจำได้ไหมคะในตอนแรกอะเพื่อนๆถักจำนวนโซ่กี่โซ่เหมือนของ KJ อะในตอนแรก KJ ถักโซ่ทั้งหมด10โซ่ใช่ไหมคะก็ในฝั่งตรงนี้ให้เพื่อนๆนะคะถักจำนวน x นะคะให้เท่ากับจำนวนโซ่ที่เพื่อนๆได้เริ่มต้นก่อนหน้านี้นะคะของ KJ จะอยู่ที่ทั้งหมด10x นะคะ ค่ะนี่นะคะหลังจากที่เราถักมาจนถึงฝั่งนี้แล้วใช่ไหมคะก็ให้เพื่อนๆเอา stitch marker ออกนะคะแล้วเราจะถัก 3x นะคะลงไปในหลักเดียวกันนะคะหลักที่มี stitch marker อยู่นะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะ นี่นะคะอันนี้ KJ ก็ถักนะคะมาจนถึงอีกฝั่งนึงแล้วนะคะเราก็จะเอา stitch marker ออกค่ะแล้วเราก็จะถัก 3x นะคะลงไปในหลักเดียวกันค่ะแบบนี้นะคะพอมาถึงฝั่งนี้นะคะเราก็จะถัก x นะคะให้เท่ากับฝั่งนี้เพื่อนๆถักกี่โซ่กี่ x นะคะก็ถักให้เท่ากันกับฝั่งนี้ของ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด10x นะคะสังเกตดีๆนะคะตรงมุมตรงเนี้ยตรงหลักตรงเนี้ยมันจะดูยากนิดนึงเพราะว่าเราถัก 3x ลงไปตรงเนี้ยแล้วมันจะมาปิดตรงหลักสุดท้ายนะคะเหมือนกันเลยกับฝั่งนี้นะคะในหลักสุดท้ายเราก็เอา stitch marker ออกนะคะนี่แบบนี้สำหรับมือใหม่นะคะแนะนำให้ใช้ stitch marker นะคะมาร์กตรงหลักสุดท้ายกลับไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะที่มี stitch marker อยู่นะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่มต้นในตัวของกระเป๋ากันนะคะเราก็จะมานับในแถวที่1กันนะคะในส่วนของตัวกระเป๋านะคะเริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักแรกนะคะที่เราได้ถักซีเลื่อนห่วงก่อนหน้านี้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะแทงเข็มลงไปตรงหลักตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงนี่นะคะอันนี้เราจะแทนเป็น 1F นะคะเราจะนับเป็น1หลักนะคะก็คือจะเป็นหลักแรกของแถวที่1นะคะสำหรับมือใหม่ก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะหลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะวนรอบชิ้นงานเลยค่ะ นี่นะคะหลังจากที่เราถักนะคะมาจนถึง
หลักสุดท้ายนะคะเราก็จะถักซีเลียนห่วงกับหลักแรกนะคะที่มีสติ t มาร์เกอร์อยู่นะคะนี่แถวที่1นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปแถวที่2นะคะเราก็จะถักโซ่1ค่ะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักแรกที่เราได้ถักซีเลียนห่วงนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะแทงเข็มลงไปตรงนี้นะคะนี่เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงอันนี้ก็จะเป็นหลักแรกของแถวที่2นะคะก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กไว้เหมือนเดิมเลยนะคะหลังจากนั้นเราจะถัก 1F นะคะลงไปในหลักถัดไปหลังจากนั้นถักโซ่2ค่ะจากนั้นเราจะถักอีก 1F นะคะลงไปในหลักเดิมนะคะในหลักตรงนี้นะคะก็จะมี 1F โซ่2แล้วก็อีก 1F นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะลงไปในหลักถัดไปนี่เราก็จะได้1ชุดแล้วนะคะต่อไปนะคะชุดถัดไปเราก็จะเว้น1หลักถัก 1F นะคะลงไปในหลักถัดไปแล้วก็ถัก 1F นะคะลงไปในหลักถัดไปถักโซ่2ค่ะแล้วก็ถักอีก 1F นะคะลงไปในหลักเดิมถัก 1F ลงไปในหลักถัดไปค่ะนี่นะคะเราก็จะได้ชุดที่2แล้วนะคะเดี๋ยวเคเจจะถักให้ดูอีก1ชุดนะคะก็ให้เพื่อนๆเว้น1หลักถัก 1F ลงไปในหลักถัดไปหลังจากนั้นเราก็จะถักอีก 1F นะคะลงไปในหลักถัดไปถักโซ่2แล้วก็ถัก F ลงไปในหลักเดิมค่ะจากนั้นถัก 1F นะคะลงไปในหลักถัดไปนี่อันนี้เราก็จะได้ชุดที่3แล้วนะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานนะคะมาจนถึงนี่จุดที่เราเริ่มต้นเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะหลังจากที่เคเจถักวนรอบแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะจะสังเกตว่าตรงชุดสุดท้ายอะค่ะเราก็จะเหลือหลักพอดีเลยนะคะก็คือจะเว้น1หลักนะคะแต่ถ้าของใครนะคะขาดหรือเกินมา1หลักเนี่ยไม่เป็นไรเลยนะคะก็หลังจากนั้นให้ถักซีเลียนห่วงกับหลักแรกนะคะที่เพื่อนๆใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กไว้นะคะ แถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะในแถวที่3นะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะถักซีเลียนห่วงค่ะ1ครั้งหลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆถัก x นะคะลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะ 1x หลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะแทงเข็มลงไปตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วง อันนี้จะเป็นหลักแรกของแถวนะคะก็มือใหม่นะคะใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กไว้ทุกครั้งเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะก็เราจะถัก F นะคะลงไปในช่องเดิมตรงนี้นะคะ 1F หลังจากนั้นถักโซ่2ค่ะ
แล้วเราจะถักอีก 2F นะคะลงไปตรงช่องเดิมตรงนี้นะคะนี่นะคะ1ชุดเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆเว้น4หลักก็คือข้าม4หลักหลังจากนั้นถัก 2F ค่ะลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะนี่หลังจากนั้นถักโซ่2ค่ะแล้วก็ถักอีก 2F นะคะลงไปตรงช่องเดิมตรงนี้นะคะนี่เราก็จะได้ชุดที่2แบบนี้นะคะเดี๋ยวเคเจจะถักให้ดูอีก1ครั้งนะคะก็เราจะข้าม4หลักตรงนี้นะคะแล้วก็ถัก 2F นะคะลงไปตรงช่องตรงนี้จากนั้นถักโซ่2แล้วก็ถัก 2F นะคะลงไปในช่องเดิมเลยค่ะนี่นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่ถักวนรอบแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็หลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะที่มีสติทมาร์เกอร์อยู่นะคะนี่แถวที่3เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่4นะคะเราก็จะถักเหมือนแถวที่3เลยนะคะก็เริ่มต้นนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วง1ครั้งหลังจากนั้นเราจะถัก X นะคะลงไปตรงช่องตรงนี้แล้วเราก็จะแทงเข็มลงตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงอันนี้จะเป็นหลักแรกนะคะก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้หลังจากนั้นเราจะถัก 1F ค่ะลงไปตรงช่องเดิมนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่2แล้วเราก็ถัก 2F ค่ะลงไปในช่องเดิมนะคะนี่แบบนี้หลังจากนั้นเราจะเว้น4หลักแล้วเราก็ถัก 2F ลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะถักโซ่2ค่ะแล้วก็ถัก 2F ลงไปตรงช่องเดิมค่ะนี่แบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะพอมาถึงตรงชุดสุดท้ายเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงนะคะในแถวอื่นๆนะคะเราก็จะถักเหมือนแถวที่4เลยนะคะเราจะถักขึ้นไปนะคะจนได้ความสูงของตัวกระเป๋าที่เราต้องการนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะว่า KJ จะได้ทั้งหมดกี่แถวนะคะ ค่ะนี้ KJ นะคะก็ถักจนได้ความสูงของตัวกระเป๋าที่ KJ ต้องการแล้วนะคะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด19แถวนะคะก็ความสูงของตัวกระเป๋านะคะก็จะอยู่ที่ประมาณรวมฐานด้านล่างด้วยนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ27เซนติเมตรครึ่งถึง28เซนติเมตรนะคะประมาณนี้ส่วนความกว้างนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ36เซนติเมตรนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเรามากันที่ในแถวที่20นะคะก็จะแตกต่างจาก19แถวก่อนหน้านี้นิดหนึ่งนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆถักซีเลื่อนห่วง1ครั้งค่ะหลังจากนั้นเราก็จะถัก X นะคะลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะ1 x
จากนั้นก็ให้แทงเข็มลงไปตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงตรงนี้ก็จะเป็นหลักแรกของแถวที่20นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก 1x นะคะลงไปตรงช่องเดิมค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักโซ่แค่1โซ่แบบนี้นะคะปกติในแถวด้านล่างตรงนี้นะคะเราจะถัก2โซ่ใช่ไหมคะแต่ในแถวสุดท้ายของตัวกระเป๋านะคะเราจะถักแค่1โซ่หลังจากนั้นถัก 2F นะคะลงไปตรงหลักเดิมเลยเราก็จะถักเหมือนกับแถวที่19เลยนะคะเพียงแค่ว่าเราจะถักโซ่อะค่ะแค่1โซ่เท่านั้นนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเว้น4หลักถัก 2F ลงไปค่ะในช่องถัดไปหลังจากนั้นถักโซ่1แล้วก็ถัก 2F นะคะลงไปในช่องเดิมค่ะแบบนี้นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะมาจนถึงนี่ชุดสุดท้ายตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักนะคะวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะมาถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะสำหรับมือใหม่นะคะ KJ แนะนำให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักสุดท้ายไว้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักซีเลื่อนห่วงนะคะกับนี่หลักแรกตรงนี้นะคะนี่แถวที่20เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะในแถวที่21เริ่มต้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถักโซ่1หลังจากนั้นถัก x นะคะลงไปในหลักแรกนะคะหลักที่เราได้ถักซีเลื่อนห่วงนะคะหลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆแทงลงไปตรงหลักตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงแบบนี้นะคะนี่อันนี้จะเป็นหลักแรกของแถวที่21นะคะก็ให้เพื่อนๆใช้ Stitch Marker มาร์กไว้นะคะสำหรับมือใหม่จากนั้นนะคะเราก็จะถักทีนะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะก็เราก็จะถักทีนะคะลงไปแบบนี้นะคะตรงโซ่1ตรงเนี้ยเราก็จะถัก1ทีลงไปนะคะแบบนี้จากนั้นก็ถักทีนะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะพอเราถักมาถึงตรงโซ่1ตรงนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆถักทีลงไป1ทีนะคะหลังจากนั้นก็ถักทีวนรอบชิ้นงานเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะจะสังเกตว่าสำหรับมือใหม่นะคะจะง่ายนะคะที่ในการถักนะคะถ้าเรามาร์กหลักสุดท้ายไว้เพราะว่าถ้าเราไม่มาร์กหลักสุดท้ายไว้สำหรับมือใหม่นะคะอาจจะสับสนได้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเราจะไปในส่วนของตัวสายกระเป๋านะคะแต่ก่อนที่เราจะไปถักตัวสายกระเป๋านะคะเราก็จะมามาร์กจุดที่เราจะถักตัวสายกระเป๋านะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่าอยากได้ช่วงสายกระเป๋าอะค่ะมีความแคบหรือว่ากว้างประมาณไหนนะคะก็ของ KJ นะคะถ้าให้เพื่อนๆนะคะพับกระเป๋านะคะให้มันได้กึ่งกลางแล้วทีเนี้ย ให้ตรงนี้นะคะนี่ให้มันเป็น1ชุดอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะนี่จะมี1ชุดอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะนับชุดถัดไปอันนี้คือชุดด้านข้างของกระเป๋านะคะให้เพื่อนๆนับชุดถัดไป1 2 3ตรงนี้นะคะแล้ว KJ จะมาร์กตรงชุดที่3ตรงนี้แบบนี้นะคะอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะก็คือฝั่งนี้มันจะมี1ชุดใช่ไหมคะด้านข้างของกระเป๋าแบบนี้ให้เรานับนะคะนี่ในชุดถัดไปอันนี้คือชุดด้านข้างของกระเป๋าให้นับชุดถัดไป1 2และ3ให้เรามาร์กตรงชุดที่3ไว้นะคะให้มาร์กตรงกลางตรงนี้แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่าเพื่อนๆอยากมาร์กจุดใดจุดหนึ่งก็ได้เหมือนกันเลยนะคะแต่ขอแค่ว่าให้มาร์กแล้วให้มันสมส่วนให้มันมีความพอดีกันนะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะมาร์กเหมือนกันเลยนะคะก็คือให้พลิกกับอีกด้านหนึ่งนะคะแล้วก็ให้สังเกตว่าตรงด้านข้างของกระเป๋านะคะเราจะมี1ชุดแบบนี้ให้นับชุดถัดไป1 2และ3นะคะก็ให้เพื่อนๆมาร์กชุดที่3ไว้เหมือนกันเลยนะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะก็คืออันนี้จะเป็นด้านข้างของกระเป๋าจะมี1ชุดแบบนี้นะคะก็ให้นับชุดถัดไป1 2และ3แบบนี้นะคะแล้วก็มาร์กเราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะนี่เดี๋ยวยังไงแล้วเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะโอเคค่ะในขั้นตอนถัดไปนะคะเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักแรกตรงนี้นะคะแบบนี้สำหรับมือใหม่นะคะ KJ แนะนำว่าให้ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกกับหลักสุดท้ายไว้ทุกครั้งเลยหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะแบบนี้นะคะพอเราถักมาถึงหลักที่มี Stitch Marker อยู่ใช่ไหมคะเราก็จะเอา Stitch Marker ออกหลังจากนั้นนะคะเราจะถัก A นะคะก็คือ2หลักรวบเข้าด้วยกันก็คือให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปในหลักตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเราจะมี2ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาเราจะมี3ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะให้เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้ง3ห่วงเลยค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไปตามความยาวของสายที่เพื่อนๆต้องการแบบนี้ของ KJ นะคะจะถักอยู่ที่ทั้งหมด100โซ่นะคะเพราะว่า KJ อยากได้สายสะพายที่ยาวนิดหนึ่งนะคะแต่ของเพื่อนๆก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะนี่นะคะหลังจากที่ถักครบ100โซ่แล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะมาเชื่อมต่อกับฝั่งนี้นะคะแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเชื่อมต่อเข้าด้วยกันนะคะก็ให้เพื่อนๆเช็คอย่าให้สายมันพลิกหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะแทงเข็มลงไปในหลักก่อนอันนี้ก็คือหลักที่มี Stitch Marker อยู่ใช่ไหมคะให้แทงเข็มลงไปตรงหลักข้างๆตรงนี้หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเกี่ยวไหมขึ้นมาจะมี2ห่วงแบบนี้นะคะแล้วก็เอา Stitch Marker ออกหลังจากนั้นให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมานี่นะคะเราก็จะมี3ห่วงก็ให้เพื่อนๆนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้ง3ห่วงแบบนี้เราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยแบบนี้นะคะนี่เราก็จะถักแบบนี้นะคะมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งพอมาถึงฝั่งนี้ใช่ไหมคะเราก็จะถักเหมือนฝั่งนี้เลยค่ะก็คือเราจะถักพอเราถักมาจนถึงนี่นะคะหลักก่อนที่จะมี Stitch Marker อยู่ใช่ไหมคะให้เราเอา Stitch Marker ออกแล้วก็ถัก A ก็คือ2หลักรวบเข้าด้วยกันนะคะหลังจากนั้นก็ถักโซ่ตามจำนวนให้เท่ากันกับฝั่งนี้นะคะแล้วก็มาเชื่อมต่ออีกฝั่งหนึ่งนะคะวิธีการก็ทำเหมือนกันเลยกับฝั่งนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะตอนที่เราถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วนะคะ
ค่ะนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยหลังจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะในแถวต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก X นะคะลงไปในหลักแรกค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆแทงเข็มลงตรงนี้นะคะนี่เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน2เส้นนี่แล้วก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะสำหรับมือใหม่ตรงนี้จะเป็นหลักแรกของแถวนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักทีนะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะ แบบนี้นะคะพอเราถักมาถึงตรงโซ่ตรงนี้ใช่ไหมคะให้เราถักทีนะคะลงไปตรงด้านหลังของหลักนะคะก็คืออันนี้จะเป็นด้านหน้าของหลักใช่ไหมคะแล้วให้เพื่อนๆพลิกดูนะคะว่ามันจะมีนี่ด้านหลังของหลักแบบนี้นะคะก็ให้เราถักทีลงไปด้านหลังนี่มันจะมีเส้นเดียวแบบนี้นะคะ นี่เราก็ถักลงไปในทุกๆหลักแบบนี้เลยนี่แบบนี้นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งพอเราถักมาจนถึงฝั่งนี้ใช่ไหมคะเราก็จะถักทีลงไปในทุกๆหลักแบบปกตินะคะแล้วก็ฝั่งนี้เราก็จะทำเหมือนฝั่งนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งในจุดเริ่มต้นนะคะ ค่ะนี้นะคะเราก็ถักนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ KJ จะจบในการถักให้สายมันใหญ่นะคะก็ประมาณนี้นะคะถ้าใครอยากได้สายที่ใหญ่กว่านี้นะคะก็ให้เพื่อนๆถักซีเลื่อนห่วงนะคะแล้วก็ถักทีนะคะอีก1-2แถวก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอยากได้สายหนาประมาณไหนนะคะก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่ KJ จะจบแค่นี้นะคะเพราะว่า KJ ชอบสายเล็กๆนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเก็บชิ้นงานโดยเราจะแทงนะคะลงไปตรงหลักที่2นะคะอันนี้คือหลักแรกอันนี้ก็จะเป็นหลักที่2แบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆแทงกลับมาลงตรงกลางตรงนี้นะคะของหลักสุดท้ายแบบนี้ นี่ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยจากนั้นนะคะ KJ จะถักตรงด้านในตรงนี้นิดหนึ่งนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะนำไหมมานะคะแล้วก็พัน slip knot แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะแทงเข็มลงไปตรงหลักตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักซีเลื่อนห่วงลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะก็ให้เพื่อนๆถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะนี่แบบนี้นะคะเราจะถักวนรอบชิ้นงานนะคะมาจนถึงตรงนี้เลยนะคะนี่นะคะพอเราถักมาจนถึงตรงนี้ใช่ไหมคะนี่ก็ให้เพื่อนๆนะคะ แทงลงแบบนี้เส้นเดียวแบบนี้นะคะแล้วก็ถักซีเลื่อนห่วง
นี่แทง1เส้นแบบนี้นะคะนี่แบบนี้นะคะถักแบบนี้นะคะมาจนถึงนี่จุดที่เราเริ่มต้นเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราถักมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วนะคะก็เคเจก็จะตัดไหมเลยนะคะหลังจากนั้นก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเพื่อเก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยนะคะ โดยเคเจจะแทงลงตรงนี้นะคะนี่อันนี้จะเป็นหลักแรกแทงแบบนี้นะคะเราก็แทงกลับมาตรงนี้หลักสุดท้ายตรงนี้หลังจากนั้นก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะกับฝั่งนี้นี่นะคะเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะหลังจากที่เราถักเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ ค่ะนี่นะคะหลังจากที่เราถักเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ส่วนตัวโบตัวนี้นะคะ KJ จะทำคลิปวิดีโอสอนแยกนะคะก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะคะหลังจากที่เสร็จแล้วนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะที่ KJ ได้ถักเป็นต้นแบบไว้นะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลย ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะ หากใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยว KJ จะรีบกลับมาตอบให้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ KJ ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ KJ ได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ ยังไงแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ KJ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ